บึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงบึงการโอ้ใหญ่นะเนี่ยนึกว่าหลงมาจากแม่น้ำโขงนี่พระอาทิตย์ใกล้ๆจะตกพอดีสวยงามมากเดี๋ยวจะดูวิถีชีวิตผู้คนในบึงกินบึงโขงหลงก็มาเจอวิถีชีวิตชาวโขงหลงท่านหนึ่งพอดีเลยกำลังตกปลาชื่ออะไรครับชื่ออนุโรธเป็นคนที่นี่นะครับจะว่าจริงพื้นเพก็ไม่ใช่อ๋อไปอยู่ที่อื่นแต่ว่ามาอยู่ที่นี่ก็คือว่าเป็นคนที่นี่แหละอันนี้เรือเป็นเรือส่วนตัวหรือว่าเรือส่วนตัวเป็นเรือส่วนตัวเลยซื้อมาปกติเอาไว้ในน้ำอย่างนี้หรือไว้ที่บ้านแล้วเอาบรรทุกหลังคารถมาโอ้โหดีจังเลยนะผมอยากเคยคิดจะมีเรืออย่างเงี้ยจะทำไม่ได้สักทีแล้วก็ชุดเบ็ดนี่เราไปตกปลาตอนไหนครับช่วงไหนช่วงตอนเช้าครับช่วงเช้าไปตกปลาไปไกลไหมครับเนี่ยรู้สึกเรือไม่มีเครื่องนะไม่ครับเป็นแจวเหรออ๋อเป็นคล้ายๆเรือคายักมีไม้พายปกติเขาออกแบบมาให้นั่งได้สองคนใช่ไหมครับเนี่ยคนเดียวครับคนเดียวเหรออ๋อนั่นโอ้อย่างดีเลยเรือส่วนตัวแล้วก็ออกไปไกลไหมครับสักอ๋ออย่างที่เห็นนี่นะพอมองเห็นนี่นะใช้พอตกปลาในส่วนใหญ่จะได้ปลาเป็นปลาพวกปลาอะไรอยู่ในบึงปลากระสูบอ๋อเป็นปลากระสูบแล้วก็ปลาแล้วตกเป็นแบบพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าเพื่อหาปลามากินก็เนื้อทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างนะได้ปลากินด้วยได้พักผ่อนด้วยเป็นวิถีชีวิตงานประจำโทษทีนะครับงานประจำทำอะไรอ๋อไปแค่บำนาญเหมือนผมแหละก็หาวิธีพักผ่อนดีเลยแล้วเราได้เยอะเราทำยังไงต้องแบ่งขายไหมหรือว่าแบ่งให้ญาติกินไม่เป็นขนาดต้องแบ่งขายอ๋อหาได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับอ๋อพอได้แล้วก็หยุดครับหาออกหาทุกวันเลยเป็นครั้งคราวเป็นครั้งคราวผมไม่ใช่มืออาชีพแต่เรือน่ารักจังเลยอ่ะรถปิกอัพธรรมดานี่บรรทุกไหวไหมเรืออย่างเงี้ยมันหนักสักกี่กิโลทั้งหมดกี่กิโล29 กิโลก็เท่ากับเด็กๆคนนึงเท่านั้นเองเนาะแต่ว่ามันยาวปัญหาคือมันยาวเนี่ยต้องออกแบบรถดีๆเรือชาวบ้านจอดเรียงรายแต่ไม่มีคนเลยเพราะว่าวันนี้มันหลังปีใหม่มาวันเดียวเขายังฉลองปีใหม่กันไม่เสร็จศาลากลางสวนสาธารณะริมบึงโขงหลงนะยังสร้างไม่เสร็จแต่ตรงนี้แหละจะเป็นที่พักเราคืนนี้กางเต็นท์มันในศาลาเลยถามเขาแล้วว่าปลอดภัยสวนสาธารณะเขาสร้างเสร็จคงสวยน่าดูโอ้โหดอกบัวแดงตอนเช้ามันจะต้องบานสวยมากๆตอนเย็นมันยังไม่บานมันหกแล้วตอนเช้าต้องตื่นมาแต่เช้ามาถ่ายดอกบัวแดงบึงของหลงแกเห็นตัวเองก็หลงซะแล้วนะบึงของหลงนี่แสงอาทิตย์เงาแสงอาทิตย์ตกน้ำถนนรอบบึงเนี่ย35 กิโลเมตรเพราะบางส่วนไม่ได้รอบริมบึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ถ่ายไกลๆก็สวยพระอาทิตย์ตกน้ำมองเงาพระอาทิตย์ตกน้ำพระอาทิตย์รับยอดไม้